รีวิวไมโครโฟนตั้งโต๊ะรูปแบบการรับเสียงด้านหน้าเพียงอย่างเดียวมีไฟ RGB มีขาตั้งมาให้ใครที่มีขาแขวนก็รองรับด้วยเช่นเดียวกันวันนี้เราอยู่กับไฟ AM8 หรือว่าอีกชื่อหนึ่งไฟ Ampegame AM8จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับคือเขารองรับสายสัญญาณ2แบบด้วยกันรูปแบบแรกคุ้นตากันอยู่แล้วเพราะว่าใช้กับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะไรก็ว่ากันไปก็เป็น USB Type C ไปยัง USB Type A อันนี้มีสายมาให้ในกล่องหรือว่าอีกรูปแบบนะครับอยากจะเอาไปต่อเข้ากับมิกเซอร์หรือว่า Audio Interface เนี่ยก็ใช้ผ่านสาย XLR ก็ได้เช่นเดียวกันเขามีพอร์ตมาให้แต่ไม่ได้มีสายมาให้ในกล่องนั่นเองราคาการจัดจำหน่ายก็ถือว่าไม่แรงสักเท่าไหร่นะครับรับได้ถ้าเกิดว่าเสียงมันดีรับได้ถ้าเกิดว่าเอามาปรับใช้กับงานแล้วเหมาะสม 2,548 ไม่ใช่พศใดๆครับนี่ครับราคาที่เขาขายอยู่วิธีในการแกะกล่องนะครับแหมงตอนแรกเนี่ยงงอยู่ตั้งนานว่าแกะตรงไหนกรีดตรงไหนมันยกขึ้นมาแบบนี้ครับก็ถือว่าสวยดีเปิดมาหน้าแรกจะเจอกับคู่มือนะครับหรือว่า user guide ที่จะบอกว่าเวลาเราใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยมันใช้งานยังไงต่อสายยังไงใช้กับโปรแกรมยังไงสอนเซตอัพตั้งแต่ Windows แล้วก็ Mac OS ลองมาอ่านกันได้นะครับสิ่งถัดมาที่เห็นต่อเนื่องกันนี่ก็คือเป็นฐานขาตั้งครับที่จะมีรูปทรงกลมแบบนี้แล้วก็มีน้ำหนักที่หนักนิดนึงเพื่อใช้สำหรับการตั้งโต๊ะแล้วไม่ให้ไมค์มันล้มนั่นเองนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเกลียวน็อตขนาดใหญ่สิ่งถัดมาที่จะหยิบยกออกมาเชยชมนะครับนี่ก็คือตัวไมโครโฟนนั่นเองตัวนี้เนี่ยเขาประกอบตัวขาหนีบมาแล้วทั้งด้านซ้ายด้านขวาที่เป็นน็อตเกลียวนะครับสิ่งถัดมาที่อยากจะหยิบยกนะครับก็คือเป็นสายเชื่อมต่อระหว่างโน้ตบุ๊ก PC นะครับตัวนี้เป็น USB Type A ไปยัง USB Type C ตัวนี้น่าจะมาตรฐานทั่วไปสำหรับไฟนะครับเพราะว่าทุกรุ่นเนี่ยให้มาความยาว3 เมตรเหมือนกันหมดเลยแต่ว่ารูปแบบสายอันนี้เนี่ยจะไม่ได้เป็นสายถักนะครับเป็นสายหุ้มซิลิโคนทั่วๆไปเลยไม่ได้มีลูกเล่นอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงวิธีการประกอบไอตัวขาตั้งกลมๆแบบนี้เข้ากับไอตัวไมค์ตัวหลักมันก่อนดีกว่านะครับจริงๆแล้วก็ไม่ยากอะไรเลยก็แค่หมุนเกลียวเข้าไปตรงนี้ก็จบแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาถูกออกแบบมาให้ใส่เข้ากับแขนจับเป็นขาหนีบเป็นขาห้อยอะไรได้หมดนะครับซึ่งด้านในเกลียวตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าเอาไฟมาส่องดูเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเกลียว2ขนาดซึ่งขนาดด้านในหน่อยเนี่ยที่มันเข้าไปลึกๆหน่อยเนี่ยเป็นสาเหตุทำให้ขาตั้งอันนี้จำเป็นจะต้องมีน็อตที่มีขนาดใหญ่เนี่ยเป็นเพราะว่าเกลียวด้านในจะมีขนาดเล็กแล้วก็เกลียวด้านนอกเนี่ยที่อยู่ต้นของหัวเนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่เพื่อไปรับเข้ากับไอตัวขาหนีบขาจับโต๊ะที่เราหาเจอได้ตามท้องตลาดนะครับถ้าแน่ขอพอสคลิปหยุดเอาไว้แป๊บหนึ่งที่ดูอยู่เนี่ยกด Subscribe หรือว่ากดติดตามกันหรือยังเนี่ยถ้ายังไม่กดครั้งหน้าไม่ได้กลับมาเห็นหน้ากันอีกแล้วเนี่ยโอเคกดปุ่มให้แน่ใจแล้วไปดูคลิปกันต่อเลยครับนั่นแปลว่าตัวนี้ไม่ต้องหาอะแดปเตอร์แปลงน็อตแปลงไซส์เลยนะครับเขาให้มาตั้งแต่ต้นเป็นรูปแบบการดีไซน์2ขนาดอยู่ในหัวเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านล่างของตัวไมค์นะครับจะประกอบไปด้วยพอร์ตเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายบนนะครับเป็น USB Type C ฝั่งขวามือนะครับด้านบนจะเป็นรูสำหรับเสียบตัวหูฟังมอนิเตอร์เสียงระหว่างอัดได้ซึ่งมันเป็นข้อดีของไมค์ยุคปัจจุบันมากๆเลยคือมันเรียลไทม์ไม่มีดีเลย์นะครับแล้วก็พอร์ตสุดท้ายที่เป็นจุดขายเหมือนกันนี่ก็คือ XLR ที่เอาไปต่อเข้ากับมิกเซอร์หรือว่า Audio Interface อันนี้ก็ตามใจนะครับแต่ต้องไปหาซื้อสายแยกกันเอาเองโอเคเดี๋ยวเราจะลองต่อสายแล้วมาดูเรื่องของไฟ LED กันครับเมื่อเราเสียบสาย USB Type C เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นว่าไฟ RGB จะติดขึ้นเลยโดยที่ไม่ต้องกดปุ่มใดๆทั้งสิ้นนะครับซึ่งไฟ RGB เนี่ยเขามีด้วยกันทั้งหมด10โหมดนับโหมดปิดไปด้วยนะวิธีการเปลี่ยนรูปแบบไฟ RGB ทำอย่างไรให้เราแตะสัมผัสไปที่ด้านบนแบบนี้นะครับซึ่งเมื่อเราแตะไป1ครั้งจะกลายเป็นการแบบไล่เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆจากแดงไปชมพูไปม่วงอะไรอย่างนี้นะครับแต่จะเป็นสีที่เป็นสีเดียวรอบวงกลมแตกต่างจากโหมดแรกสุดนะครับที่จะเป็นเรนโบว์แบบว่าหลายๆสีอยู่ในกรอบวงกลมเดียวกันแต่สัมผัสอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นสีเดียวรูปแบบเดียวติดค้างเอาไว้แต่อีกครั้งหนึ่งครับจากแดงไปเหลืองจากเหลืองไปเขียวเขียวไปเขียวกว่าเขียวแล้วก็ไปฟ้าแล้วก็ไปน้ำเงินนะครับน้ำเงินแล้วก็ไปม่วงแล้วก็มาที่สีนี้ออกเป็นอะไรวะเนี่ยเหมือนจะขาวแล้วก็เหมือนจะเป็นสีมิ้นท์อ่อนๆแล้วก็กลับมาที่เรนโบว์เหมือนเดิมนะครับโปรแกรมเนี่ยไฟเขาก็ไม่ได้ทำมานะครับซึ่งหลายๆคนในคอมเมนต์หน้า Lazada Shopee เนี่ยเขาก็มีคนถามถึงนะว่าน่าจะทำโปรแกรมออกมาด้วยนะเพราะว่ามันจะได้ควบคุมเรื่องของการลดเสียง noise ด้านบนครับเป็นการปรับความดังของเสียงไมค์นะครับว่าจะให้ดูดเสียงมากดูดเสียงน้อยแค่ไหน
ปรับได้จากตรงนี้แต่ว่าจริงๆแล้วปกติถ้าเราใช้การเชื่อมต่อเข้ากับโน้ตบุ๊กหรือว่า PC เนี่ยเราก็จะไปควบคุมในโปรแกรมอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น OBS หรือ Streamlabs หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นโปรแกรม Streaming หรือว่าโปรแกรมอัดเสียงอย่าง Adobe Audition เงี้ยทำได้หมดนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมแนะนำว่าให้ปรับเป็นเที่ยงตรงเอาไว้เสียงมันจะได้ไม่เบาไปไม่แตกจนเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าเรามาดูอีกปุ่มหนึ่งที่หมุนได้นะครับก็คือด้านล่างเนี่ยจะเป็นไอคอนที่เป็นหูฟังนะครับซึ่งเราสามารถจะบิดเปิดความดังหรือว่าเบาลงมาได้เช่นเดียวกันหลักๆรวมๆแล้วเนี่ยการตั้งค่ามันจะประมาณนี้สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่เกิดคำถามก็คือปุ่มปิดเสียงอยู่ไหนให้เราพลิกมาด้านหลังของตัวไมค์นะครับจะสังเกตว่าเป็นรูปไมโครโฟนแล้วมีไฟสีเขียวติดอยู่เราลองแตะสัมผัสลงไปไม่ต้องแตะแรงก็ได้นะแตะเบาๆก็ได้นะแค่ทัชอะมันก็จะเป็นการมิวเสียงโดยอัตโนมัตินะครับนั่นก็คือเราไม่ต้องกดไอ้ปุ่มป๊อกแป๊กที่มันเป็นเสียงดังแล้วแน่นอนครับว่าเขามีรูปแบบหนึ่งนะครับที่เราเคยพูดกันไปแล้วว่าเวลาเราไลฟ์สดอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามันมีเสียงป๊อกแป๊กก็รำคาญคนดูเราก็แค่แตะไปเบาๆนี่จึงเป็นปุ่มหนึ่งนะครับที่เขานิยมใช้ในไมค์รุ่นใหม่ๆแล้วจะได้ครอบคลุมกับหลายๆการทำงานไม่ว่าจะเป็นไลฟ์จะเป็นเรคคอร์ดถ้าเกิดว่าเราเสียบสาย USB เป็นประมาณนี้นะครับก็คือให้มันล้างไปบริเวณด้านหน้าที่เป็นปุ่มเนี่ยเราก็จะต้องหันตัวไมค์ให้มันชี้มาอย่างนี้คนพูดอยู่ตรงนี้ไมค์ก็จะต้องแหงนขึ้นมาอย่างนี้นะครับไม่ใช่วิธีการอัดแบบนี้ครับถ้าเกิดว่าเราตั้งไมค์ตรงๆแบบนี้แล้วผู้พูดอยู่ที่ด้านข้างการรับเสียงจะรับเสียงได้เบามากเพราะว่ามันไม่ถูกต้องไมโครโฟนตัวนี้รับเสียงด้านหน้าเพียงอย่างเดียวเป็นรูปแบบไดนามิกก็จริงแต่ว่าด้านหน้าของเขาคือบริเวณด้านบนของตัวหัวไม้นะครับเราลองแกะไอตัวโฟมตัวฟองน้ำนี่ออกมานิดหนึ่งนะครับด้านในเนี่ยมันก็จะเป็นตะแกรงนะครับที่เป็นเหล็กนะไม่ใช่งานพลาสติกนะครับอันนี้เคาะแล้วเป็นเหล็กแท้ๆนะครับแล้วก็จะมีไอตัวไดอะแฟรมรับเสียงที่อยู่ด้านในนะครับห่างจากตัวตะแกรงไม่มากซึ่งบริเวณไอตัวตะแกรงเหล็กนะครับก่อนที่จะทะลุไปหาไดอะแฟรมเนี่ยมันจะมีเป็นโฟมบางๆนะครับคือหุ้มเอาไว้1ชั้นแต่มันบางมากๆผมแนะนำอย่างนี้อย่าไปถอดไอโฟมอันนี้ออกเลยเพราะว่าถอดออกแล้วมันไม่มีประโยชน์ครับใส่เอาไว้เนี่ยมีประโยชน์มากกว่าเพราะว่าตัวนี้จะช่วยกรองเสียงลมณขณะอัดเสียงได้ไอตัวฟองน้ำที่มีอยู่ตรงหัวไดอะแฟรมเนี่ยมันไม่มากพอเพราะฉะนั้นให้ไอตรงนี้มาก็ถือว่าจำเป็นจะต้องให้แล้วก็ดูมีความสำคัญเวลาเราใส่ไว้ก็คือสวยงามด้วยนั่นเองนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปฟังตัวอย่างเสียงที่ได้จากไมค์อันนี้กันดีกว่าหลายๆรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็นอัด voice over หรือว่าจะเป็นอัดเสียงเครื่องดนตรีเล็กๆน้อยๆนะครับเครื่องสายอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นเป็นอยู่แค่นี้นะครับไมค์ตัวนี้ใช้งานได้หลากหลายมากน้อยแค่ไหนไปฟังกันครับถ้าหากว่าเขาคือคนที่หามานานให้บอกกับฉันยินยอมรับพร้อมให้ไปไม่อยากจะกุมมือเธอที่ไร้ไออุ่นจะทนให้ไหวในคืนที่หนาวเดียวดายถ้าเขารักเธอจริงโจและนี่ไม่ใช่เสียงของเด็กวัดแต่เป็นเสียงของผมเองโอ้โหตัดผมรับหน้าร้อนมันจะหน้าฝนอยู่แล้วเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับตัวอย่างเสียงเมื่อกี้ที่เราได้ยินกันไปเนี่ยผมอัดลายกีตาร์โปร่งแยกออกมาเป็น1เลเยอร์นะครับแล้วก็จะมีลายร้องแยกออกมาเป็นอีก1เลเยอร์นะครับมีการใส่เอฟเฟกต์นู่นนี่นั่นเข้าไปเพราะว่า1เลยเนี่ยผมร้องไม่ตรงคีย์พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วย่านเสียงที่มันรับเข้าไปในไมค์ผมว่ามันปกติมันเป็น normal ของไมโครโฟนที่ปกติมันไม่ได้แบบว่ารับเสียงเข้าไปแล้วแปลกจากเดิมแต่เจอปัญหาในเรื่องของพอร์ตที่เราเสียบ USB Type A เข้าไปเนี่ยขึ้นภาพให้ดูกันอีกทีนึงมันไปติดปัญหาที่เราเคยได้ยินคำศัพท์ว่า USB 3.0 USB 3.2 Gen 1อะไรพวกนี้ปรากฏว่าเสียงมันซ่าครับโธ่อัดไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วมา playback ก็คือมาเปิดฟังทำไมเสียงเป็นแบบนั้นแหละผมก็เลยนั่งงมสาเหตุอยู่ตั้งนานครับจนผมไปต่อไมโครโฟนผ่าน USB Hubหน้าตาแบบนี้ครับที่มันเป็น USB Type A แบบธรรมดาที่ไม่ได้ Data Transfer เร็วๆปรากฏเสียงแม่งปกติเลยเว้ยไม่ช็อตไม่ซ่าอัดได้ปกติกับอีกเรื่องนึงครับคือไมโครโฟนรุ่นนี้มันจะรองรับ XLR ใช่ไหมปรากฏวิธีการต่อสาย XLR เนี่ยมันเป็นแบบนี้ก็คือคุณยังจำเป็นจะต้องต่อ USB Type C เพื่อให้มันมีไฟเลี้ยงในระบบแล้วก็เอา XLR เนี่ยเอามาต่อเข้าไปแยกอีก1เส้น1ลายมันจะไม่ได้ real time เท่ากับใช้สาย USB Type C ที่เรากำลังอัดเสียงกันอยู่ตอนนี้เนี่ยเสียงมันไม่เหมือนกัน example มาประมาณนี้
ลองฟังกันดูโอเคแล้วตอนนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างผ่านสาย XLR ที่ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์เสียงที่เข้ามาในโปรแกรมมันจะดีเลย์มากกว่ามันจะช้ากว่าผ่านรูปแบบ USB Type C ถ้าเกิดจะเอาสาย XLR แบบนี้ไปต่อเป็นมิกเซอร์ต่อเป็น Audio Interface เราไปใช้อย่างอื่นเนี่ยจะไม่เจอปัญหานี้นะเวลาเราเปิดเมโทรนอมเงี้ยนับจังหวะโป๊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 ะอะไรเงี้ยมันอาจจะขยับเลเยอร์เราไปให้มันมีความต่างแล้วมันก็ไม่เสถียรต่อการทำงานคราวนี้เรามาพูดต่อกันในเรื่องของสาย XLR ครับเมื่อไหร่ที่คุณต่อสาย XLR เข้าไปที่คอมพิวเตอร์ปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้สัญญาณเสียง2ลายก็คือลายหนึ่งจาก USB Type C ลายหนึ่งที่ได้มาจาก XLR ที่เป็น 3.5 มิลลิเมตรใช่ไหมครับถ้าอยากจะเอา XLR ไปต่อมิกเซอร์อันนี้เห็นด้วยเอาเป็นว่าเราสรุปภาพรวมๆไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครกำลังสงสัยอยู่ว่าเสียงที่ได้เป็นอย่างไรใช้งานยากไหมมีปัญหาอะไรไหมรวบรวมไว้แล้วเรียบร้อยในการพูดครั้งนี้ไปฟังพี่นิวในเวอร์ชันสตูดิโอกันต่อเลยครับเราย้อนกลับมาที่เรื่องของพอร์ตก่อนระหว่างพอร์ต USB Type C กับพอร์ต XLR เนี่ยถามว่าทำไมรุ่นเดียวกันต้องให้มา2พอร์ตเป็นเพราะว่าไอ้ไมโครโฟนรูปแบบประมาณเนี้ยไม่ว่าจะเป็นไมค์ตั้งโต๊ะไมค์เกมมิ่งอะไรเงี้ยมันมีชื่อเรียกเยอะแยะมากมายสิ่งที่เราพบเจอคือถ้าเราจะเอาเสียงที่ได้จากไมค์เนี้ยไปต่อเข้ากับกล้องไปต่อเข้ากับระบบอัดเสียงเครื่องขยายเสียงมิกเซอร์อะไรเงี้ยถ้ามันเป็น USB Type C ไปยัง USB Type A แบบเดิมๆแบบรุ่นก่อนๆเนี่ยมันเอาไปแปลงสายแปลงเสียงค่อนข้างยากหรือไม่ก็ทำไม่ได้เลยนะครับพอไมโครโฟนรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันมีรูปแบบอื่นๆมาให้ใช้งานอย่างยกตัวอย่างเป็นรุ่นนี้มี XLR มาด้วยนั่นแปลว่านอกจากใช้กับคอมพิวเตอร์ได้เนี่ยผมยังสามารถที่จะเอาไปแปลงพอร์ตเอาไปผ่านไอ้เครื่องขยายเสียงนิดนึงแล้วก็ต่อเข้ากล้องให้ตรงๆเลยเพื่อใช้ในการอัดเสียงรายการที่คุณกำลังดูอยู่ได้นะครับซึ่งนั่นแหละมันก็เป็นเรื่องที่ดีตรงที่เราจ่ายเงินไปเท่าไหร่นะ 2,548 บาทเนี่ยโอ้โหรุ่นนี้จำราคาง่ายเพราะว่าเหมือนปีพศจริงๆจ่ายไปเท่านี้ใช้งานได้หลากหลายมากกว่าเดิมแต่มันก็ติดเรื่องนึงครับคือถ้าเกิดว่าใครอยากได้ไมค์หน้าตาประมาณเนี้ยเอาไปต่อเข้ากับมือถือคือถ้าเกิดว่าไมค์รุ่นนี้เนี่ยเขาให้สายแบบ USB Type C เป็น USB Type C มาตั้งแต่ต้นเลยอ่ะมันจะครบเครื่องกว่านี้นะครับคอมก็ได้เข้ามิกเซอร์ก็ได้เข้ามือถือก็ได้ซึ่งมันจะมีไมโครโฟนหน้าตาคล้ายๆแบบนี้เนี่ยที่บางรุ่นนะที่แบบมีจัดจำหน่ายในไทยด้วยอ่ะมันรองรับการต่อเข้ามือถือแล้วมีแอปอีกต่างหากในโปรแกรมก็มีโปรแกรมอีกต่างหากผมว่าแบบนั้นอ่ะครบเครื่องมากกว่าเอาเป็นว่าไมค์แต่ละรุ่นไมค์แต่ละยี่ห้อมันยังมีความต่างกันอยู่ครับไม่ใช่ว่าทุกรุ่นจะเหมือนกันหมดเลยเอาเป็นว่าลองฟังหัวข้อที่เล่าไปว่ามันเหมาะกับสิ่งที่คุณจะเอาไปใช้หรือเปล่าถ้าเหมาะก็ห้ามพลาดแต่ถ้ายังไม่เหมาะก็หารุ่นอื่นต่อไปเร็วๆนี้ก็คงจะมีให้เล่าให้ฟังกันอีกนะครับสำหรับใครที่มีคำถามส่วนใดอยากได้ฟีเจอร์ไหนเป็นพิเศษก็ลองพิมพ์กันเข้ามาขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับลาไปก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับสนับสนุนเนื้อหารีวิวตามใจนิวโดยหากว่าคุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วอยากจะสนับสนุนทีมงานของเราให้มีกำลังใจในการสู้ต่อไม่ยากครับไม่ต้องจ่ายเงินให้ผมสักบาทเดียวแต่ใช้วิธีที่ง่ายกว่านั้นหากว่าคุณอยากจะซื้ออะไรก็ตามแต่ครับในแอป Shopee หรือว่าใน Lazada เนี่ยวิธีง่ายๆก็คือฝากกดลิงก์ Affiliate ใต้คลิปวิดีโอของเรานิดนึงเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการผลิตชิ้นงานอันต่อไปขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนรายการของเราครับ